สวยกว่าไหมสวยกว่าเขามีมุกหรือเปล่าเชื่อไม่ได้นะดังดาราเนี่ยแล้วต้องทดลองเสียงหน่อยดีไหมพี่โน้ตไม่ไอการจะทดลองเสียงที่เป็นสาวกของดาเนี่ยความจริงดาเนี่ยเขาเป็นนักร้องเฮ้ยแต่หนูรู้ไหมหนูสวยกว่าดาเยอะมากโอ้สวยมากอันนี้ของดาดีมากงั้นลองเพลงนี้ฟังหน่อยได้ไหมครับทำไมอ่ะอยากฟังเพลงของตั๊กอ่ะตั๊กไหนครับตั๊กสิริพรสิริพรอำไพพงศ์เหรอครับร้องได้สิริพรอำไพพงศ์นักร้องลูกทุ่งที่ร้องเหมือนที่เขาต้องโผล่คาปากไม่ได้กินน้ำไม่ใช่คือเสียงก็แหบอย่างนั้นเองนั่นเขาลูกทุ่งคนละแนวกันสิริพรไหนครับตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะตั๊กลีลาฉันไม่ใช่นางเอกอะไรอ่ะอยากจะฟังลองหน่อยได้ไหมเขาสมัครมาร้องเพลงดานะครับก็ลองดีจะดูความรู้หน่อยด้านล่างแล้วอะไรแปลกน้องไหวไหมครับจะไหวเลย